วันนี้เราจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับก็คือโดรนนะครับ Mavic Mini นะครับรวมถึงอุปกรณ์ Accessory ที่ได้มานะครับนั่นก็คือตัวเพิ่มรับสัญญาณนะครับแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันใบพัดนะครับรวมถึงกระเป๋าเก็บนะครับซื้อจาก Lazada นะครับจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mini Channel นะครับวันนี้มาพบกับ DJI Drone นะครับอุปกรณ์เสริมนะครับก่อนอื่นนะครับก็มาดูตัวโดรนก่อนนะครับ Mavic Mini นะครับรุ่นของ DJI นะครับอันนี้คือเอกสารของผมนะครับเป็นตัวผู้ครอบครองโดรนนะครับแล้วก็ผู้ที่ขึ้นทะเบียนนะครับบังคับอากาศยานโดรนไร้คนขับนะครับนี่ก็คือเป็นหน้าตาของโดรนนะครับ DJI Mavic Mini นะครับส่วนนี้ก็เป็นตัวรีโมทนะครับผมโอเคผมก็จะซื้ออุปกรณ์เก็บมานะครับเก็บมาเรามาดูตัวอุปกรณ์เก็บกันก่อนนะครับนั่นก็คือกระเป๋านะครับท่านผู้ชมนี่กระเป๋านะครับเดี๋ยวผมเก็บโดยไว้ข้างล่างก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะตกโอเคตัวกระเป๋านะครับมาดูกันเลยก็เป็นซิปด้านหน้านะครับซิปด้านหน้าแล้วก็มีที่หิ้วตรงนี้นะครับนี่โอเคลองเปิดดูนะครับเปิดดูปุ๊บนี่ก็คือตัวเก็บนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นซองกันความชื้นนะครับนี่ก็เป็นตัวเก็บโอเคนี่ด้านขวาเลยเป็นรีโมทนะครับหน้าซ้ายก็เป็นตัวใส่โดรนนะครับแต่ผมลองใส่โดรนดูก่อนใช่ไหมเนี่ยใช่ละท่านผู้ชมดูแปลกๆเรียบร้อย ตัวซ้ายเป็นเครื่องนะครับตัวข้างขวาก็จะเป็นรีโมทนะครับท่านผู้ชมทรงเดียวกันกับตัวกล่องเลยนะครับอุ้ยกดเปิดเองเดี๋ยวกันกดปิดก่อนกดเปิดดาดเดี๋ยวกันกดปิดก่อนนะครับโอเคกดปิดเรียบร้อยโอเคก็พอดีเลยตัวนี้ก็เป็นตัวเก็บแบตเตอรี่นะครับสำรองนะครับพอดีผมไม่มีเนาะโอเคแค่นี้เรียบร้อยรูดซิปสามารถพกพาได้แล้วนะครับผู้ชมรูดซิปเรียบร้อยนะครับครับก็เรียบร้อยนะครับนี่อุปกรณ์โดรนของเราโอเคต่อไปผมก็จะเปิดออกมาก่อนเพื่อจะมาลองใช้ตัวป้องกันใบพัดนะครับเปิดโดรนมารู้สึกมันคับไปนะครับท่านผู้ชมมันคับไปนิดนึงแล้วก็อันนี้ก็คือตัวรีโมทนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองตัวป้องกันใบพัดแล้วก็ตัวที่ใช้ในการที่จะเอาตัวรับสัญญาณให้มันดีขึ้นมาใส่ตัวรีโมทคอนโทรลนะครับโอเคนี่ตัวใบพัดนะครับท่านผู้ชมป้องกันใบพัดเปิดออกมาก่อนโอเคนี่ผมแกะออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่มี4ใบด้วยกันนะครับผมยังไม่รู้ว่าตัวไหนตัวหน้าตัวหลังเลยนะครับท่านผู้ชมผมก็จะมาลองกับท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมเก็บลงข้างล่างก่อนโอเคเก็บรีโมทไว้ข้างล่างก่อนนะครับโอเคต่อไปผมก็จะมาลองดูนะครับว่ามันจะทำยังไงนะครับการใช้งานนะครับก็คือเราต้องกางปีกออกก่อนนะครับกางขาโดรนออกก่อนถึงจะประกอบได้นะครับจากการใช้งานแล้วอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ตัวนี้โอเคท่านผู้ชม ผมลองแล้วนะครับปรากฏว่าซ้ายคือ A1 B B1 นะครับซึ่งสัญลักษณ์ตัวอักษรนะครับจะอยู่ที่ตัวขานะครับผมอันนี้คือ A นะครับ A ขาหน้าก็เป็น A เหมือนกันผมเป็นตอนนี้นะครับนี่ก็เป็น A1 นะครับแล้วก็ A1 ขาก็ A1 ด้านซ้ายก็เป็น B นะครับด้านขวาก็เป็น B1 นะครับอันนี้คือโดนหันหน้าไปทางโน้นนะครับหันหน้าไปทางโน้นทิศบนนะครับโอเคผมจะลองประกอบไปนะครับผมลองพิมพ์พูดเยอะมากเหมือนกันท่านผู้ชมง้างขาขึ้นอย่างนี้นะครับโอเคมันจะเข้าล็อกพอดีแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปีกออกปุ๊บนี่นะครับเข้าควบอย่างนี้นะครับจะเข้าล็อกพอดีแล้วครับแล้วก็จะมีตัวเกี่ยวอย่างนี้เรียบร้อยตัวซ้ายนะครับ A นะครับต่อไปตัวขวานะครับนั่นคือตัว A1 นะครับ A1
โอเคออกแล้วเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีต่อไปตัว B นะครับอันนี้ B นะครับต่อไป B ก็อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับโอเคแล้วก็ล็อกเข้ามาแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ B1 นะครับ B1 อย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนเรียบร้อยสวยเหมือนกันนะครับเนี่ยต่อไปขาด้านหน้าขา A นะฮะยกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเอาด้านนี้นะครับเข้านะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็แคลปหนีบโอเคเรียบร้อยอีกด้านนึงนะครับก็เช่นเดียวกันอย่างนี้นะครับแล้วก็หนีบนี่เช่นเดียวกันด้านหลังนะครับจะมีขาอยู่นะครับผู้ชมก็คือง้างออกมาแล้วก็ง้างออกมาหมุนโอเคเรียบร้อยลองตั้งดูโหสวยงามมากทรงสวยมากครับท่านผู้ชมนี่ทรงด้านท้องนะครับนี่ทรงมันสวยมากนี่ด้านหน้านะครับท่านผู้ชมก็เป็นด้านหน้าของมันสวยมากโอ้สวยมากแอ c เซสซอรี่นะครับต่อไปพร้อมบินแล้วครับท่านผู้ชมใบมันก็จะไม่มันก็ชักพอดีป้องกันซ้ายขวาหน้าหลังนะครับสุดยอดมากนี่ต่อไปจะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับของรีโมทนะครับเดี๋ยวผมเก็บตัวโดรนก่อนนะครับท่านผู้ชมสวยมากจริงๆนี่ก็เป็นตัวรีโมทนะครับตัวรีโมทก็คือนี่ง้างออกมาอันนี้ตัวเสานะครับดึงนี่ตัวเสานี่ก็เป็นตัวรับสัญญาณนะครับผมแกะออกมาให้ดูก่อนนะครับก็ซื้อมาไม่แพงครับท่านผู้ชมนี่เป็นตัวรับสัญญาณทองประมาณทองแดงอย่างนี้นะทองสีเหลืองอย่างนี้นะทองเหลืองมั้ยเป็นโลหะเพื่อที่จะรับสัญญาณของตัวโดรนกับตัวรีโมทได้ดีขึ้นนะครับโหสวยมากมีพลาสติกอยู่เลยสวยครับสวยแกะเลยละกันครับท่านผู้ชมแกะให้ผู้ชมเห็นเลยครับว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับนี่สวยมากนี่นะครับก็คือเดี๋ยวก่อนนะครับเราจะเอาตัวนี้สมมติว่าเราบังคับโดยอยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับเราก็จะเอาตัวนี้ครับรับสัญญาณก็จะมีเป็นยางรัดนะครับท่านผู้ชมเป็นยางรัดง่ายๆ2 ด้านอีกด้านนึงนะครับโอเคผมก็มีของเล่นชิ้นนี้ชิ้นใหม่เลยนะครับนี่อันนี้ประกบกันเดี๋ยวกันฮะโอเคประกบกันเรียบร้อยสองเล็กนะครับท่านผู้ชมก็เป็นประมาณนี้เพื่อรับสัญญาณนะครับเวลาบังคับโดรนนะครับก็คือเอาตัวเนี้ยหันไปด้านหาโดรนแล้วก็บังคับตัวนี้บังคับก็จะมีตัวเสาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมว่ามาจากไหนมาจากตรงนี้นะครับมันมีที่เก็บตรงนี้นะครับตัวบังคับนะครับคันบังคับนี่คันบังคับอยู่ตรงนี้นี่ซ้ายขวาหน้าหลังอย่างนี้นะครับโอเคอันนี้ขึ้นอันนี้ลงครับเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับก็คือดันมาอย่างนี้นะครับสตาร์ทเครื่องประมาณนี้นะครับอันนี้ขึ้นอันนี้ลงอันนี้หมุนซ้ายอันนี้หมุนขวาอันนี้เดินหน้าอันนี้ถอยหลังอันนี้ไปซ้ายเนี่ยไปขวานะครับส่วนการบังคับโดรนนะครับผมก็จะมาแนะนำในคลิปต่อไปนะครับรวมถึงการใช้เสารับสัญญาณนี้นะครับว่าระหว่างที่มีตัวรับสัญญาณกับไม่มีตัวรับสัญญาณตัวไหนไปไกลกว่ากันอันนี้ก็เราจะมารีวิวให้ดูในครั้งต่อไปนะครับโอเคค
ครับผู้ชมนี่ก็เป็นหน้าจอของ Lazada นะครับเวลาผมสั่งนี่คือสั่งมาจากต่างประเทศนะครับราคาอยู่ที่145 บาทนะครับค่าส่งก็มีนิดหน่อยนะครับประมาณ45 บาทก็ประมาณที่190นะครับตัวรับสัญญาณนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวใบป้องกันนะครับคือตัวป้องกันใบพัดนะครับกับขาตั้งนะครับก็อยู่ที่ราคา379 บาทนะครับรวมค่าส่งอีก9 บาทก็ประมาณ388 บาทนะครับผมสำหรับใบตัวนี้ก็คือคุ้มค่าเหมือนกันนะครับแต่อาจจะประกอบยากหน่อยนะครับมันมี2สีนะครับสีดำกับสีเทานะครับผมเอาสีเทามาก็คือให้มันเข้ากับตัวเครื่องนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับโอเค2 อย่างด้วยกันที่ผมซื้อมานะครับรวมถึงอันนี้ครับกล่อง2 อย่าง3 อย่างนะครับอันนี้เป็นกล่องเก็บนะครับกล่องเก็บโดนนะครับท่านผู้ชมเป็นกล่องเก็บที่ผมซื้อมาเช่นเดียวกันนะครับก็ราคาอยู่ที่213 บาทรวมค่าส่งอีก45 บาทเป็น258 บาทนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับโอเคก็คือสั่งมาในช่วง12ของ Lazada นะครับก็ได้ราคามาประมาณนี้นะครับก็น่าจะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับการรีวิวตัวนี้ครับรับสัญญาณผมก็จะมารีวิวให้อีกทีนึงนะครับโอเคนี่ก็ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับช่อง Mini Channel นะครับกับโดรน DJI Mavic Mini นะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับทั้งคำพูดแล้วก็ส่วนการใช้งานนะครับก็สามารถแนะนำติชมได้นะครับผมก็กำลังได้มาเลยนะครับรวมถึงการขึ้นทะเบียนโดรนนะครับผมก็ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วหรือถึงการขึ้นทะเบียนเป็นผู้บังคับโดรนก็เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับขอรับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับสินค้าอุปกรณ์อิสเซอรี่สำหรับโดรน DJI Mavic Mini นะครับก็ยังไงครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับผมใหม่สงกรานต์ Mini Channel นะครับโอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายอยากให้ทำอะไรก็สามารถติดตามได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยว่าอยากให้ทำอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับโดรนนะครับผมก็จะบินให้ดูนะครับผมนี่โดรนของพวกเราครับบ๊ายบายครับ